นี่คือหมาน้อยของเราไม่มีใครอยู่นะ เป็นหมาที่เก่งที่สุดในโลกเหมือนบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่เทคเนียลไทยแลนด์ว่าไงอุ้ยกินแล้วให้มันหมดเลยกินไก่นั่นก็ได้กินยังอร่อยเฮ้ยมันชีวิตมันน่าเบื่อนะเราก็ได้เห็นข้างในกระดูกโดยใช้สิ่งที่ดีก็คือหมาน้อยหมาที่สามารถกัดกระดูกออกมาได้กระดูกมันแข็งเท่าไหร่จริงแมวก็กัดได้นะความจริงคนมันกัดกระดูกได้ก็มีนะความจริงแต่ว่ากระดูกมันไม่แข็งอีกต่อไปหมากินแล้วเอากินอร่อยไหมหมาฉันอร่อยมากเลยคุณจะกินยังไหมเนี่ยสวัสดีเจ้ากล่องมีอะไรเปล่าเฮ้ยว่าจีป่ะไม่ว่าไปแล้วโอหมาไม่น่ารักซะแล้วสินะ